ส้มพาเที่ยวกำลังจะเดินทางออกจากนครสวรรค์นะคะมุ่งหน้าสู่กำแพงเพชรและเดินทางเข้าสู่แม่สอดนะคะคืนนี้เราจะพักกันที่ตัวแม่สอดเพื่อพรุ่งนี้เช้าเราจะขึ้นสู่กรอเซโลกันค่ะ더는 참을 수 없을 것 같아 매번 거짓말로 흔들어 난 나를 모든 게 다 상처로 남아 이미 어긋나버린 너와 나 하루하루 쌓여가고 있는 식어버린 내 맘 이제 내겐 이 자리는 없어 돌이킬 수도 없어 지쳐가나봐 내가 Bye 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 leave me by There's no reason why Bye bye reason why 너 어쩔게 널 이제는 leave me by But you still leave my mind ตอนนี้น้องส้มพาเที่ยวนะคะเราก็มาถึงอำเภอท่าสองยางจังหวัดตากนะคะเป็นเส้นทางระหว่างที่เราจะไปหมู่บ้านแม่ขะตวนนะคะฝั่งตรงข้ามตรงนี้จะเป็นประเทศเพื่อนบ้านเราคือประเทศพม่านะคะมีแม่น้ำเมยนะคะกั้นอยู่ระหว่างประเทศไทยกับพม่าค่ะเดี๋ยวเราจะไปเดินทางต่อเพื่อที่จะขึ้นกอเซโลให้ทันภายในบ่าย3 โมงวันนี้นะคะไปด้วยกันเลยค่ะเราก็ได้เดินทางมาถึงตรงหน้าหมู่บ้านแม่ขะตวนนะคะเป็นทางขึ้นขุนกรอเซโลนะคะเดี๋ยวเราจะเดินทางขึ้นสู่กรอเซโลอีก22 กิโลเดี๋ยวเราจะพาชมระหว่างทางไปเรื่อยๆนะคะจนถึงที่พักค่ะตรงนี้นะคะก็จะเป็นจุดบอกทางของโครงการพัฒนาป่าไม้ตามแนวพระราชดำรินะคะของหมู่บ้านแม่ขะตวนค่ะเราเดินทางไป12 กิโลจะถึงโครงการนะคะ